ที่ทำให้เราประทับใจตัดสินใจเป็นคู่วิวาห์อยู่ครองคู่ต่อไปชอบอะไรครับเชิญครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็ความประทับใจของเจ้าบ่าวก็คือครั้งแรกที่หนูเห็นบีก็คือว่าหนูว่าผู้ชายคนนี้ขาวดีขาวจริงๆเพราะเราเข้มอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดูแล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ดูอบอุ่นแล้วก็อบอุ่นจริงชื่นชูรักใครบูชานี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มารวมกันคนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่เพียงแต่รู้ชื่อเดียวกันก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกายฉันชื่อฉันพามากมายเฝ้าลุ้นพะวงไม่ไหวไม่นายกำมลมาทำอะไรกันไม่ทำอะไรกันวันนี้มาทำอะไรกันครับช่วยเจ้าสาว มาเป็นเจ้าสาวค่ะนี่เจ้าบ่าวคิดถึงเจ้าสาวนะด้านหน้าเจ้าสาว ดังๆเลยค่ะ วันนี้มาขอเจ้าสาวครับ